ครับพบกับ channel MA Plaza ครับวันนี้ผมจะมารีวิวกล่องลองซ่าครับก่อนจะไปดูที่ผมรีวิวครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมครับเรามาดูกันเลยนะครับกล่องลองซ่ากล่องในตำนานกล่องรถใครใส่แล้วต้องหอบเพื่อนเพื่อนครับผมมันคือกล่องเดินหอบมันเองนะครับแกะมาด้วยให้รอดีๆรอครับผมนะครับจะเป็นนี่แหละกล่องนี่ผมจะรีวิวครับผมมาพูดข้อดีข้อเสียของมันครับผมเอาข้อเสียก่อนแล้วกันข้อเสียหลักๆหนึ่งเราต้องถ้าติดตั้งเองเนี่ยติดตั้งยากครับตั้งยากโคตรยากครับผมแต่ข้อดีของเขาก็คือข้อดีนะเขามีคลิปสอนติดตั้งอยู่แล้วไปดูได้ครับข้อดีอย่างคือไปข้อดีก่อนนะข้อเสียผมคิดกับข้อดีก็คือไม่ต้องตัดต่อสายไฟต้องตัดต่อครับเขาทำมาเป็นเลยบางกล่องบางยี่ห้อมันก็ต้องตัดต่อครับผมว่าซื้อแบบนี้ดีกว่าเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะเนี่ยอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องตัดต่อสมมติวันหนึ่งเราไม่อยากกล่องมันเสียงเราไม่ต้องเราไม่อยากใส่แล้วเราต้องถอดออกเลยตัดต่อไฟไปเนี่ยโอ้โหบาดเสียครับไฟช็อตไฟอะไรไปด้วยอันนี้ผมถอดนะครับคือผมยังไงล่ะก็ผมถอดเนี่ยมันก็คือผมไม่ได้เปลี่ยนท่อท่อเดิมใส่แล้วมันไม่พอมันเหมือนเครื่องจะพังอย่างเงี้ยคือใครที่ใส่ท่อเพาะแน่นอนครับผมเนี่ยอุปกรณ์เขาทำมาแบบเสียงที่เกิดพูดได้เลยนะไอของ B2 ครับผมใครสนใจก็ติดต่อผมได้ครับมือสองขายราคาถูกๆครับผมของแท้ครับผมแท้ครับผมดูกล่องครับผมอันนี้ผมใส่ได้3วันครับผมถอดเพราะผมไม่ได้เปลี่ยนท่อไงนะมีคู่มือด้วยนะครับเราได้ของไทยไม่ยอมเนี่ยของแท้ครับผมของแท้แล้วเนี่ยที่ผมว่าเขาสอนใน YouTube จะให้ดูเนี่ยเห็นไหมดูวิธีการติดตั้งเพิ่มเติมได้ที่ช่อง YouTubeนะเข้าไปเองครับตึ๊ดๆครับผมก็ไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะผมโฆษณาให้ก็บอกหมดแล้วครับวิธีติดตรงตั้งของเขาดีครับผมแต่สำหรับคนเปลี่ยนท่อนะใครที่ไม่เปลี่ยนท่อผมแนะนำไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้องใส่หรอกใส่แต่พวกเด็กแว้นนะผมพวกเปลี่ยนท่อเหมาะสมที่ใส่ที่สุดแล้วคือยังไงล่ะเดินหอบเสียงท่อดังๆเพาะมากเลยใส่ได้หมดนะเนี่ย MSX 125เนี่ยตะกรุด125ใส่ได้หมดนะเนี่ยใน MSX ที่เขาบอกเวฟ 125i ประวานเนี่ยใส่ได้ไหมเนี่ยน่าจะได้นะ125เหมือนกันว่าน่าจะเป็นของแท้นะเนี่ยผมไม่ดูผมก็มีเรื่องมาพูดโม้แค่นี้นะครับก็อย่าเชื่อผมเยอะนะผมมโนไปเองบางเรื่องบางคำก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับติดต่อผมมาได้ใครอยู่แถวบ้านผมนะมาเอาเลยราคากันเองแถวบ้านผมเนี่ยไม่ได้ใส่คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ครับไปละบ๊ายบาย